มาพบกับรถ Porsche Macan โฉมเฟซลิฟต์เครื่องยนต์ 2.0 สเปคแรงม้า 265 ตัวมาอัปเกรดโดยการติดตั้งกล่องจูนยี่ห้อ DTE รุ่น Power Control RX ซึ่งตัวนี้สามารถเพิ่มพละกำลังจากเดิมสูงสุดถึง 33 ตัวเลยครับและปรับปรุงในเรื่องของระบบกรองอากาศโดยการเปลี่ยนกรองของ BMC จากอิตาลีเพื่อช่วยในเรื่องของการเสริมอากาศได้ไหลลื่นเข้ามากขึ้นครับจากนั้นเรามาดูการเปลี่ยนท่อด้านหลังของรถรุ่นนี้ซึ่งเป็นของยี่ห้อ Supersprint จากอิตาลีเดี๋ยวเรามาชมกันครับ